สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการกำหนดแสงเงาให้รายละเอียดกับวัตถุเสมือนจริงวัตถุเสมือนจริงหรือ 3D ที่ใช้ใน Mixed Reality นั้นนะครับเราจะใช้ลักษณะนะครับเรื่องของการให้ความสมจริงนะครับด้วยการใช้ texture นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัว 3D animation ต่างๆที่เรานำมาใช้กับตัว Mixed Reality นะครับก็ไม่แตกต่างนะครับผมเรียนว่าแทบจะเรียกว่าไม่แตกต่างกับการใช้ 3D ในตัว AR นะครับซึ่งการใช้ 3D ใน AR นั้นนะครับเรามีการใช้ texture นะครับการเปลี่ยน texture การใช้ texture ทำให้ลดลักษณะของโพลีกอนลงได้นะครับซึ่งการลดโพลีกอนก็ทำให้การโหลดนะครับหรือว่าการใช้ Memory นะครับหรือว่าการใช้ CPU ของตัว device เองนะครับทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมีขนาดเล็กลงนะครับขนาดของไฟล์มีขนาดเล็กลงการโหลดก็คล่องตัวมากขึ้นนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่CPU ทำงานหนักก็จะร้อนน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของตัว texture นั้นนะครับค่อนข้างที่จะมีผลนะครับมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับบนตัว AR แล้วก็ MR นะครับแล้วก็ตัว VR ด้วยจริงๆแล้วก็คือ VR ด้วยนะครับแต่ว่า VR เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมองเรื่องของการใช้สภาพแวดล้อมเสมือนจริงนะครับแต่ว่าในส่วนของ MR นะครับหรือ Mixed Reality นั้นเราจะใช้ตัว Object นะครับแล้วก็ตัวAnimation นะครับแทรกเข้าไปในสภาพแวดล้อมจริงนะครับซึ่งสภาพแวดล้อมจริงนั้นก็คือได้มาจากการจับภาพของกล้องที่อยู่ด้านหลังของตัว device นะครับหรือว่ากล้องต่างหากอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งตัวObject ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ texture ต่างๆเข้าไปนะครับไม่ว่าเราจะต้องการทำให้มันเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับ texture ก็สามารถที่จะทำให้เราเห็นตัว Object นั้นนะครับมีความรู้สึกถึงตัว Material นะครับลักษณะของ Material เปลี่ยนไปนะครับแค่เปลี่ยน texture เท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่านะครับถ้าหากว่าเราใช้ texture นะครับดูตัวอย่างนะครับตัวซอฟต์แวร์โดยปกติแล้วเราใช้ซอฟต์แวร์ 3D Animation ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น 3D Max Maya อะไรก็ตามนะครับในตัวนี้เราก็จะเห็นว่าอย่างตัวObject นะครับเราจะใช้นะครับเป็นลักษณะของพลาสติกนะครับเป็นเนื้อพลาสติกนะครับเนื้อปูนนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหยกเห็นไหมครับเพราะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นอ็อบเจกต์เดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน texture นะครับมันก็จะดูลักษณะของงานมันก็จะแตกต่างกันเลยนะครับตัวนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับการเพิ่มความสมจริงนะครับใน MR ด้วย texture เนี่ยนะครับก็คือขึ้นอยู่กับรายละเอียดมากกว่านะครับผมจะมองว่ามันขึ้นอยู่กับรายละเอียดของการที่เราพิถีพิถันในเรื่องของการใช้ texture หรือเปล่านะครับในส่วนของแต่ละส่วนของตัว object นะครับบางครั้งobject แบบหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ texture ได้หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการออกแบบหรือการวาดหรือการถ่ายรูปนะครับหรือว่าการเข้า Photoshop นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวรายละเอียดของตัว texture นั้นมีความสมจริงนะครับในเรื่องของการจัดแสงนะครับก็เช่นกันนะครับการจัดแสงนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ทำให้กระตุ้นนะครับความรู้สึกนะครับว่าวัตถุตัวนั้นน่ะมันมีอยู่จริงๆนะครับเช่นนะครับการที่แสงทอดผ่านนะครับจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับเงานะครับก็จะวิ่งนะครับไปตามทิศทางของแสงนะครับเงาก็จะทอดไปฝั่งตรงข้ามกับที่แสงส่องมานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
นะครับอย่างตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่าวัตถุนะครับแต่ละวัตถุนะครับก็จะให้รูปแบบของเงาแตกต่างกันนะครับทิศทางของแสงนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับดังนั้นนะครับลักษณะของแสงที่เราใช้นะครับไม่ว่าเราจะใช้บนMixed Reality นะครับ AR หรือ VR เองก็ตามนะครับการจัดแสงนะครับมีผลกับความรู้สึกนะครับของการใช้งานของผู้ใช้นะครับเพราะนั้นแล้วนะครับตัวแสงที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะครับก็คือลักษณะของแสงที่เราจะใช้ใน MR บ่อยๆนะครับก็มีลักษณะที่เป็นลักษณะของ point light นะครับเป็นการส่องแสงที่มีระยะออกมาก็คือค่อยๆนะครับก็คือสาดแสงออกไปนะครับเหมือนกับหลอดไฟนะครับสาดแสงออกไปรอบทิศทางนะครับแล้วก็วัตถุไหนก็ตามที่วางอยู่ในรัศมีของแสงนั้นก็จะมีแสงมีเงานะครับมีลักษณะของการสะท้อนก็ขึ้นอยู่กับ material ของตัว texture ของวัตถุตัวนั้นด้วยนะครับว่ามีการแอบสอบแสงมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปดูลักษณะของการที่แสงมันจะทำการสะท้อนจากวัตถุแต่ละตัวหรือเปล่านะครับซึ่งในการสะท้อนของแสงนะครับอย่างเช่นนะครับในรูปนี้นะครับตัว point light นะครับก็จะอยู่เหนือตัวทรงกลมนะครับทุกท่านจะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับก็จะมีรูปตัวกล่องนะครับเป็นลูกบากอยู่นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวทรงกลมนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นแคปซูลนะครับตัวแสงอยู่ด้านบนนะครับของตัวทรงกลมนะครับก็จะเห็นว่าตัวด้านบนของทรงกลมก็จะมีลักษณะของสว่างนะครับด้านล่างของทรงกลมก็จะมีลักษณะมืดนะครับแต่ถ้าหากว่าด้านบนของตัวเฉียงนะครับของตัวไม่ว่าจะทั้งแคปซูลนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทั้งตัวลูกบากเองก็ตามนะครับด้านบนก็จะเลื่อๆนะครับไม่สว่างมากเพราะว่าอยู่ห่างออกไปนะครับอยู่ห่างออกไปแล้วก็ด้านล่างนะครับหรือว่าด้านข้างของตัวแคปซูลนะครับหรือว่าตัวลูกบากเองก็จะมืดนะครับมีลักษณะมืดเพราะเนื่องจากว่าแสงมันไม่ได้ตกกระทบถึงตรงนั้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าลักษณะของแสงนะครับว่าแสงตกกระทบที่วัตถุนะครับบริเวณใดบ้างนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เป็นเข้าใจนะครับถึงลักษณะของการวางแสงนะครับต่อไปก็จะเป็นแสงลักษณะของสปอตไลท์นะครับแสงของสปอตไลท์นะครับก็คือสาดออกไปนะครับมันก็จะสาดออกไปเป็นทรงกรวยนะครับก็คือมันก็จะเป็นกรวยออกไปนะครับแล้วก็เราจะดูนะครับว่าลักษณะของการสาดเป็นกรวยนะครับท่านจะเห็นว่าด้านบนนะครับด้านบนของตัวที่เป็นลูกบากนะครับจะเห็นว่าด้านที่อยู่ใกล้แสงก็จะมีความสว่างมากกว่าเห็นไหมครับก็คือจะมีสีสว่างมากกว่าแล้วก็ถัดออกมานะครับก็จะเป็นสีดำหรือเข้มนะครับกว่านะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะของสปอตไลท์ก็จะเป็นทรงกรวยลงมานะครับเป็นโดยปกติแล้วถ้าหากว่าเป็นพวกทำเป็นไฟฉายนะครับก็คือลักษณะของการฉายไฟออกไปนั่นเองนะครับหรือไฟหน้ารถอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการวางนะครับตัวสปอตไลท์นั่นเองนะครับ directional light นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนกับดวงแสงดวงอาทิตย์นะครับก็คือสาดมาจากไกลๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เป็นแสงขนานออกมานะครับแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะของเงาก็จะมีความนะครับซอฟลงไม่ได้ตัดเงาชัดเจนนะครับจะเห็นได้ว่าลักษณะของเงาบริเวณที่อยู่ข้างๆนะครับที่ลักษณะของวัตถุมันบังก็จะไม่ได้มืดสนิทนะครับก็จะเป็นลักษณะของเงามัวมากกว่านะครับก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับในตัวนี้ก็เป็น directional light นะครับก็จะเป็นอย่างที่บอกครับก็เป็นแสงขนานที่มาจากที่ไกลๆอย่างเช่นแสงดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหากว่านำมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของ mixed reality นะครับเราก็
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เรื่องของการสาดไปยังอ็อบเจกต์ต่างๆที่เราวางไว้นะครับในที่ที่เราต้องการจะวางนะครับตอนนี้ก็จะทำให้มองเห็นแสงชัดเจนนะครับลักษณะของพื้นผิวชัดเจนแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของตัววัตถุเรืองแสงนะครับการเรืองแสงของวัตถุนะครับเราจะตามการตั้งนะครับการเรืองแสงของวัตถุเป็นวัสดุเรืองแสงนะครับเราจะเห็นว่านะครับด้านบนเราก็ทำให้เป็นลักษณะของวงกลมนะครับแล้วก็ทำให้มันเรืองแสงนะครับจะเห็นว่าแสงก็ออกมาไม่มีลักษณะมองคล้ายๆกันกับตัวที่เป็นหลอดไฟนะครับเป็นหลอดไฟตัวฟลูออเรสเซนต์นะครับก็คือเรืองขึ้นมานะครับเหมือนมีการเรืองแสงออกมานะครับหรือแม้แต่กระทั่งด้านล่างครับเราสามารถที่จะทำเป็นนะครับทรงกลมนะครับแล้วก็ให้เรืองแสงออกมาเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับก็คือเรืองแสงในตัวเองแต่ว่าลักษณะของการเรืองแสงไม่ได้เรืองแสงออกมาเป็นลักษณะของรอบๆนะครับแต่ว่าเรืองแสงเป็นเรืองแสงที่มันลักษณะเหมือนกับตัวรังสีนะครับก็คือมันไม่ได้มีแสงวาบออกมาจากตัวมันแต่ว่ามันเรืองด้วยตัวมันเองนะครับตัวนี้เป็นเรื่องที่ material นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับลักษณะของการใช้แสงนะครับเรื่องของการดูเงานะครับเรื่องของการใช้ texture นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานของ Object ใน Mixed Reality ด้วยนะครับ